เจ้าเหลือเอ้ยตรงนั้นนะอ่อนซ้อนไปหน่อยน้องน้อยเขาถึงเสียใจอ่อนช่างใจเดี๋ยวน้อยร่างกายอ่อนแออ่อนซ้อนต้องเจอแบบนี้เจ้าเยินครับเป็นไงครับคุณครับเพื่อต่อตัวนะครับ